สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนส่งเสริมการท่องเที่ยวสัตว์ป่าตำบลระบำอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีนะคะซึ่งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่มีการท่องเที่ยวไฮไลท์ก็คือเรียนรู้สัตว์ป่านะคะบริเวณขอบป่ามรดกโลกห้วยขาแข้งวันนี้ประธานวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมการท่องเที่ยวสัตว์ป่าตำบลระบำอยู่กับเรานะคะพี่ท็อปเล่าให้ฟังหน่อยว่าในพื้นที่ของเรามีกิจกรรมอะไรบ้างก็ตอนนี้เรามีกิจกรรมหลายกิจกรรมด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนั่งเรือชมธรรมชาติดูสัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะครับตรงบริเวณลานกลางเต็นท์ท่าเรือวังทองนะครับอีกกิจกรรมหนึ่งเราเรียกว่านั่งรถชมธรรมชาติศึกษาสัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะครับเราก็จะพาไปดูยังเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งแล้วก็ออกมาที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะครับแล้วก็เส้นทางเกมไดฟ์เส้นทางเกมไดฟ์ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าห้วยทับเสลาห้วยระบำนะคะซึ่ง3พื้นที่ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่หน่วยงานที่มีการจัดการพื้นที่ที่อยู่ติดกับพื้นที่มรดกโลกห้วยขาแข้งนะคะอีกกิจกรรมหนึ่งเราเรียกว่าบ้านต้นไม้นะครับค่ะนั่นก็คือแนวบัฟเฟอร์โซนนะครับจะเป็นบ้านต้นไม้ที่เราก็ค่ะมองว่าสัตว์ป่าออกมาเยอะๆอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงให้นักท่องเที่ยวได้ไปศึกษาเรียนรู้แล้วก็ดูค่ะสัตว์ป่านะครับค่ะเราก็เลยทำเป็นบ้านต้นไม้สัตว์ป่านะครับเอาไว้ศึกษาเรียนรู้ดูสัตว์ป่าด้วยนะครับค่ะนอกจากนี้เรายังมีวิถีชุมชนนะครับนั่นก็คือเรื่องของกลุ่มทอผ้าที่นี่ก็จะมีวิถีของชุมชนคนอีสานค่ะเขาจะเอาเรื่องวิถีทอผ้าทอเสื่อมาให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้ด้วยค่ะนะครับตรงนี้เข้าใจว่าเป็นจุดเป็นจุดจุดลงทะเบียนใช่นะคะครับเป็นจุดลงทะเบียนหจุดบริการรือว่าจุดเช็กอินนะคะทุกท่านเป็นใช่ครับจุดบริการท่านท่องเที่ยวมาถึงตรงนี้แล้วนักท่องเที่ยวต้องทำยังไงบ้างคะตรงเนี้ยจะเป็นจุดเราเรียกว่าจุดต้อนรับนะครับถึงค่ะจุดแรกที่นักท่องเที่ยวจะต้องมาเจอกับพวกเรานะครับค่ะแล้วเสร็จแล้วเราก็จะให้ลงทะเบียนสำหรับค่ะนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับมาลงทะเบียนถ้าหากว่าคนที่ยังไม่ได้จองนะครับก็แจ้งความประสงค์ได้เลยว่าอยากอาจะใช้บค่ะริการในเรื่องนี้ไหนค่ะนะครับค่ะแต่ถ้าหากว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่จองมานะครับตรงนี้เราก็จะคุยกันว่าเราอา จะไปเส้นทางเดินรถนะไปนั่งรถชก็คือมธรรมชาตินักท่องเที่ยวสามารถจอดรถไว้ที่นี่แล้วก็จะมีผู้นำรถมารับเที่ยวใช่ครับตามกิจกรรมที่เที่ยวจใช่องครับไว้เพราะฉะนั้นแนะนำนะคะว่าท่านใดที่ประสงค์จะมาเที่ยวทำกิจกรรมร่วมกันแนะนำจองมาก่อนตามเพจจองมาก่อนครับค่ะเราตามเพจะได้จดคิวจชื่อเพให้จอะไรคะพี่เพจท่องเที่ยวสัตว์ป่าตำบลระท่องบำครับเที่ยวสัตว์ป่าตำบลระบำควรจะจองมาก่อนนะคะเพื่อไม่ให้ทุกท่านรอนานในเรื่องของการประใช่ครับสานงานในการทำกิจกรรมนะคะใช่ครับ วันนี้เราจะลองจำลองดูว่านะคะเดี๋ยวจะให้พี่ท็อปพาเที่ยวนะคะหนึ่งโปรแกรมทัวร์2ตามโปรแกรมทัวร์ที่ทางกลุ่มมีนะคะก็คือครับ2วัน1คืนนะคะว่าจะไปตรงจุดไหนบ้างนะคะเดี๋ยวเราตามพี่ท็อปไปกันเลยค่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะพานั่งรถไฟฟ้านะครับเนื่องจากว่ากลุ่มส่งเสริมการท่องเที่ยวสัตว์ป่าตะบนระบำของเรานะครับเราพยายามท่องเที่ยวแบบกรีนนะครับนั่นก็คือท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับดังนั้นกิจกรรมต่างๆของเรานะครับเราพยายามที่จะลดในเรื่องของภาวะโลกร้อนนะครับหรือลดการใช้พลังงานให้มากที่สุดนะครับอันนี้เป็นพัฒนาชุมชนจังหวัดอุทัยธานีอนุเคราะห์ให้นะครับแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลระบำนะครับขอใช้รถคันนี้นะครับเพื่อให้กลุ่มวิสาหกิจนะครับมาทำเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ ถ้าเกิดเป็นโปรแกรมท่องเที่ยวระยะใกล้ชุมชนจะมีการให้บริการนำเที่ยวโดยใช้รถไฟฟ้าคันนี้ใช่นะคะครับถ้าเกิดนักท่องเที่ยวกลุ่มไหนนะคะหรือท่านใดที่สนใจอยากจะท่องเที่ยวโดยรถคันนี้นะคะเพื่อที่จะเป็นนักท่องเที่ยวที่ปลอดมลพิษนะคะก็สามารถติดต่อกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนได้ค่ะ ค่ะกิจกรรมไฮไลท์ของวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมการท่องเที่ยวสัตว์ป่าตำบลระบำนะคะก็คือการชมสัตว์ป่าเรียนรู้ศึกษาธรรมชาตินะคะซึ่งกิจกรรมของชมรมวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมการท่องเที่ยวสัตว์ป่าตำบลระบำเนี่ยมีหลากหลายกิจกรรมนะคะเดี๋ยวจะให้พี่ท็อปเล่าให้ฟังว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้างค่ะตรงนี้เราเตรียมตัวที่จะเข้าไปสู่กิจกรรมนั่งรถชมธรรมชาติศึกษาเรียนรู้ดูสัตว์ป่าห้วยค่ะแข้งค่ะเส้นนี้นะครับเราจะไปที่อนุสาวรีย์สืบนะครับ ค่ะ แล้วก็ไปเดินป่าเส้นทางเดินบ้านของเสือค่ะนะครับแล้วก็มาต่อด้วยที่โป่งช้างเผืโป่งอกช้างเผือกอีกเส้นทางหนึ่งละคะแล้วเราก็จะมาต่อค่อีกเส้นทางนึงอันนี้อาจจะดูโหดๆนิดนึงนะครับค่ะจะสู่เส้นทางเกมไดฟ์นะครับของค่ะเขตทำลาสัตว์ป่าห้วยทับเสลาห้วยระบำนะครับค่ะ ไปเส้นทางประมาณ6กิโลนะครับแล้วก็จะมาจบที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าค่ะห้วยก็คือขาแข้งทางนี้ก็จะเป็นลักษณะของเกมไดรฟ์ที่เราเข้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าห้วยทับสลามห้วยระบำแล้วก็ใช่ครับมาจบที่การเรียนรู้ภารกิจของสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยขาแข้งครับผมตามไปดูกันเลยค่ะครับ กิจกรรมเกมไดรฟ์นะคะก็เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมการท่องเที่ยวสัตว์ป่าตำบลระบำค่ะซึ่งกิจกรรมเกมไดรฟ์นี้ก็จะได้ฟีลของความแอดเวนเจอร์หน่อยๆนะคะเดี๋ยวให้พี่ท็อปนะคะมาอธิบายให้เราฟังว่ากิจกรรมเกมไดรฟ์ของวิสาหกิจชุมชนมีครับผมอะไรบ้างค่ะครับเส้นทางนี้นะครับอยู่ในพื้นที่ของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าห้วยทับเต่าห้วยระบำนะครับรถนำเที่ยวเนี่ยก็จะพาท่านไปในเส้นทางนี้ระยะทางประมาณ6กิโลนะค่ะครับ
ตลอด2เส้นทางนะครับก็จะมีเรื่องราวของธรรมชาติมีป่าไม้แล้วก็สัตว์ป่านะครับเราสามารถพบเห็นสัตว์ป่าได้อย่างเช่นช้างค่ะวัวแดงเก้งกวางละองละมั่งเนื้อทรายหรือพวกนี้นะครับค่ะนั้นมาที่นี่นะครับระยะทางประมาณ6กิโลเนี่ยสามารถดูได้ครบเลยนะครับ แล้วก็นิดนึงค่ะพี่ท็อปสมมุติว่านักท่องเที่ยวที่บุ๊กมาว่าอยากจะทำกิจกรรมเนี้ยค่ะเราจะแนะนำนักท่องเที่ยวยังไงบ้างครับเราก็พูดคุยกับนักท่องเที่ยวนะครับว่ากิจกรรมของเราเนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยต้องมีข้อควรระวังอย่างไรบ้างเพราะว่าที่นี่ต้องใช้ข้อควรระมัดระวังค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของทั้งเขตห้ามล่าทั้งเขตรักษาพันธุ์นะครับค่ะอีกประเด็นหนึ่งนะคะทางของวิสาหกิจชุมชนเนี่ยมีการกำหนดจำนวนนักท่องเที่ยวที่เหมาะสมกับศักยภาพของพื้นที่สถานพี่ท็อปว่ารถ1คันเนี่ยค่ะเราอนุญาตให้นักท่องเที่ยวได้เต็มที่กี่คนคะรถ1คันนะครับเรารับนักท่องเที่ยวได้6-8คนนะครับเราไม่รับมากไปกว่านี้เพราะว่าเราเกรงว่าจะเกิดอันตรายแล้ววันหนึ่งก็ประมาณก็ไม่เกิน3คันรถแต่ละคันนะครับเราจะมีผู้นำเที่ยวชุมชนนะครับมาคอยเล่าประสบการณ์ให้ฟังแลกเปลี่ยนความรู้กับนักท่องเที่ยวนะครับเรื่องราวต่างๆนะครับก็มาเรียนรู้ได้นะครับที่นี่ค่ะเดี๋ยวเราไปแอดเวนเจอร์กันข้างในเลยค่ะก็ต้องขอบคุณทางเขตห้ามล่าสัตว์ป่าห้วยทับสลาห้วยระบำด้วยนะคะรวมไปถึงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาศักยภาพของชุมชนในการที่จะเป็นผู้นำเที่ยวท้องถิ่นเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์ป่าในพื้นที่นะคะสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะคะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่อยู่ในโปรแกรมการท่องเที่ยวของวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมการท่องเที่ยวสัตว์ป่าตำบลระบำค่ะในจุดนี้นักท่องเที่ยวจะได้เรียนรู้อะไรบ้างคะพี่ท็อปนะครับในจุดนี้เรามาดูกิจกรรมของสถานีว่าเขาทำอะไรบ้างนะครับโดยหลักๆแล้วสถานีก็จะมีในเรื่องของการเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าที่อาจจะใกล้จะสูญพันธุ์อย่างเช่นละองละมั่งเนื้อทรายนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นสัตว์ที่บาดเจ็บนะครับสถานีเพาะเลี้ยงก็จะรับมาเลี้ยงไว้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นสัตว์เราเรียกว่าสัตว์ที่คดีนะครับอย่างเช่นถูกของกรมป่าไม้หรือกรมอุทยานจับมานะครับก็จะมาพักฟื้นไว้ที่นี่นะครับก็เดี๋ยวเราจะพานักท่องเที่ยวเข้าไปดูนะคะว่าปกติแล้วเขามาแล้วไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะคะเชิญค่ะตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำทับสะเหลานะคะซึ่งเป็นสถานที่ไฮไลท์อีกสถานที่หนึ่งของกิจกรรมการท่องเที่ยวของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวสัตว์ป่าตำบลระบำนะคะกับกิจกรรมนั่งเรือชมสัตว์ป่าและธรรมชาตินะคะตรงนี้เราจะให้ประธานกลุ่มนะคะอธิบายว่าเรามีกิจกรรมอะไรตรงนี้บ้างนะคะแล้วก็ไฮไลท์ของกิจกรรมตรงนี้คืออะไรอย่างที่เนี่ยจะเป็นลานกลางเต็นท์ท่าเรือว่านนางทองจะเป็นของกลุ่มของหมู่6อยู่ในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลระบำเหมือนกันก็จะเป็นส่วนหนึ่งในที่มาที่นี่แล้วก็จะมีกิจกรรมจะมีจุดชมวิวร้านค้าร้านอาหารแล้วก็ลานกลางเต็นท์แล้วก็มีกระท่อมเอาไว้พักผ่อนหย่อนใจหรือว่าจะนั่งทานอาหารแล้วก็ที่เป็นไฮไลท์ก็คือนั่งเรือ
ชมธรรมชาติวิวทิวทัศน์แล้วก็เป็นประมงพื้นบ้านที่เราจะได้ ค่ะ เห็นในริมอ่างเก็บน้ำ1 วันเนี่ยจะมีอยู่2 รอบค่ะ ลงเรือคือ6 โมงเช้าถึง8 โมงเช้าคือรอบหนึ่งเนี่ยจะ2 ชั่วโมง ช่วงเช้า2 ชั่วโมงค่ะ แต่แล้วก็รอบเย็น4 โมงเย็นถึง6 โมงเย็น ค่ะ ลำก็คือเหมาลำอย่างเงี้ยลำหนึ่งเนี่ยจะเป็นเรือของชาวบ้านที่ทำการประมงแล้วก็มาทำการท่องเที่ยวลำหนึ่งนั่งได้กี่คน นั่ง คะ นั่งได้3 ท่านครับ 3 ท่านนี่ อ่า คือนักท่องเที่ยว3 ท่าน ใช่ อันนี้ ครับ ก็คือไม่รวมคนขับเรือเนาะก็จะเป็น 4ครับ ทั้งหม ก็ ด จะเป็น4 บนเรือทั้ ค ง รั ห บ มด ก็จะเป็น 4 เหมา คน ลำ650 บาท 2 ช่วงเช้าช่วงเย็นมีความแตกต่างไหม ใน มีช่วงไหนสวย ช่วงเช้าเนี่ยก็คือมีความแตกต่างคือว่าเราจะได้บรรยากาศที่จะเป็นพระอาทิตย์ขึ้น อาจจะเที่ยวจากช่วงมีอากาศเย็นไปหาช่วงอากาศร้อน ค่ะ และในช่วงเย็นก็จะอากาศร้อนไปหาเย็น มันจะประมาณนี้ แต่เรื่องของสัตว์จริงๆก็อาจจะได้เจอเป็นในช่วงเย็นมากกว่า เพราะว่าในการเก็บสถิติใช่ในช่วงเย็นจะได้เจอเยอะกว่า ในการล่องเรือไปเนี่ยทั้งหมดก็จะมีอยู่9 จุดคนที่เป็นคนขับเรือก็จะอธิบายให้นักท่องเที่ยวฟังว่าแต่ละจุดเนี่ยมีอะไรมั่ง เรามีการเทรนคนนำเที่ยวบ ใช่ นเรือ ครับมีการอบรม ค่ะมีการอบรมด้วย มา ค่ะ ครับอันนี้ก็จะเป็นข้อปฏิบัติก่อนนักท่องเที่ยวจะลงเรือว่าเราต้องทำอะไรบ้างอย่างขั้นแรกเลยก็คือว่าเราต้องมีเสื้อชูชีพไว้ก่อนนะครับถึงจะได้ลงเรือนะครับอย่างกฎและข้อปฏิบัติของนักท่องเที่ยวครับก่อนที่จะลงเรือก็คือว่าห้ามนำเครื่องดื่มที่เป็นสุราหรือว่าห้ามคนที่มีอาการเมาหรือว่าดื่มสุราลงเรือ2เราจะงดไม่ให้สูบบุหรี่เพราะว่าในการที่เราลงเรือไปเนี่ยจะมีกลิ่นหรือว่าทำให้สัตว์ได้กลิ่นอาจจะหนีไปก็ได้ครับ3ห้ามยืนบนเรือตอนที่เราวิ่งเรืออยู่4เวลาที่เราขึ้นเนี่ยห้ามจับขอบเรือห้ามใช้เสียงดังเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้เสียงดังสัตว์ก็อาจจะหนีเราได้แล้วก็6ระยะห่างของสัตว์ป่าแล้วก็คนนะครับต้องอยู่ในระยะที่พอดีอย่างต่ำก็คือ150 เมตรเป็นต้นไปครับหรือว่าใช้นิ้วโป้เราเนี่ยครับเทียบกับสายตาเราแล้วก็ดูที่ไปที่ตัวของสัตว์ป่าว่ายังมิดอยู่ไหมถ้าเกิดสัตว์ป่าโผล่ออกด้านข้างแล้วควรออกมานะครับไม่ควรเข้าใกล้สัตว์จนเกินไปจะทำให้สัตว์หนีเราได้ครับ ตอนนี้ก็คืออยู่ในพื้นที่ของปราการทับสลาวกิจกรรมตรงนี้ก็คือบ้านต้นไม้นะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตแนะนำนะคะไกด์ชุมชนนะคะหรือผู้นำเที่ยวชุมชนที่รับผิดชอบในเรื่องของบ้านต้นไม้นะคะพี่แพะนะคะจะมาเป็นผู้แนะนำกิจกรรมให้กับเราในวันนี้ค่ะพี่แพะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ค่ะเดี๋ยวให้พี่แพะอธิบายนิดนึงว่ากิจกรรมบ้านต้นไม้ตรงเนี้ยนะคะไฮไลท์มันคืออะไรคะ คือของบ้านต้นไม้เราเนี่ยคือมันมีกิจกรรมว่าของเราเนี่ยมีสัตว์ป่าเป็นจำนวนเยอะเป็นจำนวนมากก็เราก็เลยทำเป็นวิสาหกิจที่เรียกว่าส่องสัตว์ ค่ะ แล้วตอนกลางคืนเราก็สามารถที่จะมานอนดูดาวได้ที่นี่ ทำกลางคืนได้ด้วย ได้ด้วย นะคะ ครับ ไฮไลท์ก็คือตอนเช้าดูสัตว์ป่าตอนกลางคืนดูดาวได้ด้วย ใช่ครับ ค่ะ กลางคืนเราก็สามารถที่จะส่องดูสัตว์ได้ด้วย ก็หลักที่นี่ก็จะมีพวกวัวแดงละองละมั่งเนื้อทรายแล้วก็มีช้างป่าด้วย ค่ะ ติดต่อผ่านกลุ่มวิสาหกิจมานะครับแล้วก็ของเราจะมีบ้านรับรองให้นักท่องเที่ยวมาอาบน้ำทานข้าว ค่ะ ในชุมชนก่อนที่บ้าน ค่ะ รับรองนะเสร็จแล้วจะมีรถของชุมชนพาขึ้นมาที่บ้านต้นไม้ ค่ะ เวลาประมาณ6 โมงเย็นครับไม่เกินนี้เนาะ นักท่องเที่ยวท่านใดมานะคะเผื่อโชคดีนะคะ ก็ลองติดต่อมาทางวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมการท่องเที่ยวสัตว์ป่าตำบลระบำกับกิจกรรม บ้านต้นไม้ไผ่งามครับผม บ้านต้นไม้ไผ่งามค่ะ ก็ชมบรรยากาศด้านหลังได้เลยนะคะ อีก
กจุดหนึ่งที่น่าสนใจของการท่องเที่ยวของวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมการท่องเที่ยวสัตว์ป่าตำบลระบำนะคะก็คือกิจกรรมของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนค่ะที่วันนี้เราพามากลุ่มทอผ้าของกลุ่มบ้านใหม่สามัคคีนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตเรามีไกด์ประจำกลุ่มนะคะผู้นำเที่ยวประจำกลุ่มก็คือพี่พันนีนะคะวันนี้พี่พันนีจะมาเล่าเรื่องในเรื่องของกิจกรรมการทอผ้าของกลุ่มรวมไปถึงเป็นวัฒนธรรมพื้นบ้านของกลุ่มของเราด้วยนะคะเดี๋ยวเชิญพี่พันนีเลยค่ะ ชื่อพนีนะคะ เป็นสมาชิกของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมการท่องเที่ยวสัตว์ป่าตำบลระบำค่ะ ลายผ้าที่ทอเป็นลายดอกแก้วเป็นลายประจำกลุ่มนะคะชื่อลายดอกแก้วกัลยาค่ะ เป็นผ้ากลุ่มที่ทอคือมีผ้าถุงผ้าขม้าผ้าพันคอแล้วก็ผ้าคลุมไหล่ค่ะ ผ้าถุงเราก็มีอันนี้สีตะกอค่ะ มันเป็นลายนาคสุนค่ะก็นี่ก็ลายดอกแก้ว เป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ ผ้าคลุมไหล่ค่ะผ้าขาวกระเป๋าลดโลกใบร้อนค่ะลดร้อนเรือกกอันนี้ค่อนข้างจะละเอียดหน่อย13 ไม้ คำว่า13 ไม้นี่ คืออยู่ที่ลาย ยกดอก ยกดอกใช่ไหม ยกดอก จริงๆกลุ่มทอผ้าเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มส่งเสริมการเรียนรู้วิถีชุมชนของวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมการท่องเที่ยวสัตว์ป่าตำบลระบำนะคะก็จะมีการรวมตัวของพี่ๆสมาชิกวิสาหกิจมาร่วมทำกิจกรรมนะคะในส่วนของทอผ้ารวมไปถึงเรื่องของวิถีชีวิตชุมชนที่เกี่ยวข้องกับการจักสานนะคะที่ตอนนี้นะคะพี่ๆเขาพร้อมที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ในส่วนตรงนี้เป็นมรดกภูมิปัญญาถ่ายทอดผ่านนักท่องเที่ยวนะคะเพื่อที่จะเก็บภูมิปัญญาตรงนี้แทนความภูมิใจของตัวพื้นที่ค่ะตอนนี้เราอยู่ที่จุดเช็คอินน้องใหม่ล่าสุดของวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมการท่องเที่ยวสัตว์ป่าตำบลระบำนะคะชื่อพื้นที่ก็คือบริเวณท่าเรืออ่างห้วยดงเขาหินเหล็กไฟนะคะซึ่งไฮไลท์ก็จะอยู่ที่จุดชมพระอาทิตย์ตกตอนกลางคืนที่นักท่องเที่ยวสามารถมานั่งชมพระอาทิตย์ตกตอนเย็นนะคะแล้วก็รับประทานอาหารที่เป็นบริการของกลุ่มวิสาหกิจได้ด้วยค่ะวันนี้เดี๋ยวให้พี่ยุเป็นตัวแทนของกลุ่มนะคะบ้านอ่างห้วยดงหินเหล็กไฟแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้หน่อยค่ะ กลุ่มท่าเรืออ่างห้วยดงเขาหินเหล็กไฟนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลระบำค่ะ ก็จะมีการวิ่งเรือค่ะ แล้วก็นั่งเรือนะคะ แล้วก็ชมพระอาทิตย์ตกดินตอนเย็นนะคะ ไฮไลท์ก็คือกิจกรรมของที่นี่จะเป็นพระอาทิตย์ตกดินช่วงเวลาที่สวยที่สุดนะคะ ค่ะ คือนักท่องเที่ยวสามารถมานั่งชมพระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็มีบริการอาหารเนาะแล้วถ้าเกิดนักท่องเที่ยวท่านใดสนใจจะกิจกรรมล่องเรือก็สามารถแจ้งพี่ๆที่ประจำอยู่ที่นี่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของพื้นที่อ่างห้วยดงบริเวณนี้นะคะที่ผ่านมานักท่องเที่ยวเยอะไหมคะพี่ยุก็ตอนนี้ช่วงวันหยุดหรือวันหยุดยาวก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาพักผ่อนเป็นจำนวนมากค่ะสวัสดีค่ะท่าเรืออ่างห้วยดงเขาหินเหล็กไฟยินดีต้อนรับค่ะตอนนี้เราอยู่บนบ้านต้นไม้บึงเจริญนะคะวันนี้เราอยู่กับพี่ต้อนะคะซึ่งเป็นผู้ดูแลบ้านต้นไม้ของบ้านบึงเจริญนะคะเดี๋ยวเราจะมาถามพี่ต้อว่าถ้าเกิดต้องการที่จะมาพักบ้านต้นไม้บึงเจริญต้องทำยังไงบ้างคะพี่ต้อค่ะเบื้องต้นนะคะเราก็มีเพจของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลระบำนะคะเป็นหน้าบ้านในการรับนักท่องเที่ยวเสร็จแล้วก็กลุ่มใหญ่ก็จะส่งนักท่องเที่ยวมายังกลุ่มย่อยของเรานะคะซึ่งกลุ่มเราก็เรียกชื่อว่าบ้านต้นไม้ลานกลางเต็นท์บ้านบึงเจริญค่ะในกลุ่มย่อยของเรานี้ก็จะมีบ้านต้นไม้อยู่ทั้งหมด3 หลังนะคะค่ะในราคาค่าบริการ 1,500 บาทพักได้ 4-6 ท่านค่ะเราจะจัดที่นอนไว้2 ระดับอันนี้เบื้องต้นเป็นด้านบนนะคะสำหรับ2 ท่านแต่ถ้าจะนับเพิ่มเป็น 3-4 ก็ทางด้านนู้นก็ได้ไปได้อีกแล้วก็ด้านล่างอีกค่ะก็คือรับน้ำหนักได้ประมาณ6 ท่าน 4-6 ท่านค่ะค่ะในค่าบริการ 1,500 บาทนี้ก็จะมีเป็นอาหารเช้าข้าวต้มพร้อมกาแฟค่ะสำหรับทุกท่านที่มาพักณวันนั้นที่ไม่เกินจำนวนที่แจ้งมาใช่ค่ะสำหรับบ้านต้นไม้ของเรานะคะก็จะมีเครื่องนอนให้บริการกับนักท่องเที่ยวนะคะก็จะมีที่นอนหมอนผ้าห่มแล้วก็มุ้งไว้สำหรับบริการนะคะแล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นพัดลมแล้วก็มีปลั๊กไฟไว้สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะคะซึ่งช่วงกลางคืนอากาศก็จะเย็น
แล้วก็ตื่นเช้ามานะคะ เราสามารถพบกับวิวบรรยากาศธรรมชาติของป่าห้วยขาแข้งทางด้านหน้าต่างนี้ค่ะ ถือว่าครบวงจรนะคะก็คือสามารถทานอาหารเช้าไปด้วยแล้วก็ดูบรรยากาศตอนเช้าไปด้วยได้ ใช่ค่ะ นะคะ แล้วที่นี่มีไฟไหมคะพี่ มีค่ะมีไฟฟ้าค่ะ มีห้องน้ำแต่เป็นห้องน้ำแบบรวมค่ะ อืมก็คือนักท่องเที่ยวอาจจะต้องมีการเตรียมตัวนิดนึงนะคะสำหรับการเข้าห้องน้ำเพราะว่าที่นี่เรายังไม่ได้มีห้องน้ำแยกเป็นหลังๆเนาะ ใช่ค่ะ เราก็ยังต้องใช้ห้องน้ำรวมนะคะ ใช่ค่ะ แล้วตอนกลางคืนเนี่ยเรามีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลนักท่องเที่ยวไหมคะ ค่ะสำหรับช่วงกลางคืนนะคะ มีการรักษาความปลอดภัยจากเจ้าหน้าที่ที่เป็นสมาชิกของกลุ่มวิสาหกิจ ค่ะ ของบ้านต้นไม้นี้ แล้วก็เจ้าหน้าที่จากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งด้วย ในบางครั้งจะมีการสลับกันกับเขตห้ามล่า ซึ่งเขาจะมาดูแลความปลอดภัยให้ อันนี้เป็นการทำ MOU กันตั้งแต่เบื้องต้นตอนที่ทำกลุ่มกันขึ้นมา อ่า ค่ะ ค่ะก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการที่ดูแลความปลอดภัย ใช่ แล้วก็ ค่ะ สัตว์ป่าที่เข้ามาด้วยนะคะ ใช่ค่ะ ก็ถือได้ว่าเป็นที่พักอีกที่หนึ่งที่ท่านจะได้เห็นวิวอันซีนของพื้นที่บ้านบึงเจริญแล้วก็เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะคะ พื้นที่โครงการมรดกโลกตรงนี้นะคะ ท่านใดสนใจติดต่อได้เลยนะคะ ที่พักที่นี่จะบอกว่าเต็มเร็วมากในช่วงเทศกาล ใช่ค่ะ ค่ะในช่วงหลังเวลาเลิกเรียนนะคะและวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมการท่องเที่ยวสัตว์ป่าตำบลระบำนะคะ ก็ยังมีมัคคุเทศก์น้อยหรือผู้นำเที่ยวเยาวชนนะคะ ซึ่งเป็นลูกหลานของสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจนะคะ มาคอยให้บริการนักท่องเที่ยวที่มาทำกิจกรรมบริเวณนี้ด้วยนะคะ กลุ่มเยาวชนนะคะเขาก็จะมีการให้ความรู้นะคะ รวมไปถึงในเรื่องของการให้บริการอุปกรณ์ต่างๆ ตรงนี้เป็นกิจกรรมจิตอาสาที่น้องๆอยากจะมามีส่วนร่วมในเรื่องของการเรียนรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์สัตว์ป่าการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ รวมไปถึงการส่งต่อความภาคภูมิใจของตัวพื้นที่มรดกโลกให้กับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมการท่องเที่ยวสัตว์ป่าตำบลระบำนะคะ นอกจากจะให้บริการในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วนะคะ กลุ่มวิสาหกิจยังมีบริการอาหารนะคะ ให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ วันนี้พี่พัฒน์นำอาหารเป็นอาหารเซตของอาหารกลางวันนะคะ ที่เรามีให้สำหรับบริการนักท่องเที่ยวนะคะ เป็นลักษณะปิ่นโตเนาะวันนี้พี่พัฒน์นำอะไรมาให้พี่พัฒน์อธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ วันนี้มันจะมียำผักกูดกุ้งสดหมูสับ ค่ะ แล้วก็ผัดฉ่า อ่า ปลานิลแล้วก็ตุ๋นฟักใส่ไก่ ก็เมนูอาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัตถุดิบที่หาได้ใน ค่ะ ท้องถิ่นเนาะเราสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะพี่ ไปที่กลุ่มวิสาหกิจเลยค่ะ ก็เป็นบริการอีกอันหนึ่งของชุมชนนะคะ อันนี้ก็ ค่ะ ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวท่านใดสนใจตอนบุ๊กทัวร์มาหรือว่าบุ๊กกิจกรรมการท่องเที่ยวมาแจ้งได้เลยค่ะ นอกจากเมนูปิ่นโตแล้วนะคะ เรายังมีเมนูอาหารเย็นขึ้นชื่อของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนส่งเสริมการท่องเที่ยวสัตว์ป่าตำบลระบำนะคะ ที่นักท่องเที่ยวคนใดที่มาที่นี่แล้วต้องสั่งนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับกลุ่มแม่บ้านนะคะ เชิญค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะนี่ก็เป็นกลุ่มของหมู่บ้านบึงเจริญค่ะ บ้านต้นไม้ลานกลางเกณฑ์ค่ะ อาหารพื้นบ้านก็มีง่าย ๆค่ะ ที่หาง่ายวัตถุดิบในหมู่บ้านก็นี่เขาเรียกแกงคั่วหอยขมค่ะ ก็มีอีกเมนูนึงก็คือน้ำพริกปลานิลคั่วกลิ้งค่ะก็มีปลานิลแล้วก็ไปรับชมที่ทำได้เลยค่ะ ที่นี่ก็เป็นอีกเมนูนึงคือปลานิลคลุกเกลือค่ะ มาในเขื่อนระบำในชุมชนนี่เนี่ยค่ะ อร่อยค่ะเนื้อนิ่มหวานต้องมีปลานิลเผาเกลือค่ะ